ระวังอาการที่คุณคิดว่าธรรมดาอย่างเช่นหิวจุกจิกง่วงบ่อยอาจจะไม่ได้ธรรมดาอย่างที่คุณคิดหลายคนคิดว่าอาการเหล่านี้เป็นแค่พักผ่อนไม่เพียงพอหรือกินขนมกินของหวานเยอะเกินไปแต่จริงๆแล้วว่ามันอาจไม่ใช่แค่นั้นนะสาเหตุที่แท้จริงนะคะจะมาจากภาวะดื้ออินซูลินภาวะดื้ออินซูลินคือภาวะที่เซลล์ในร่างกายไม่ตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินได้ดีเหมือนเดิมทำให้ร่างกายต้องหลั่งอินซูลินมากขึ้นน้ำตาลในเลือดก็แกว่งขึ้นลงพอเป็นแบบนี้เราก็เลยหิวบ่อยอ่อนเพลียง่ายง่วงหลังกินข้าวและร่างกายก็สะสมไขมันเก่งขึ้นด้วยนะพุงก็เลยออกถ้าเริ่มรู้สึกว่าอยากแก้อาการเหล่านี้ทำได้โดยการเพิ่มไฟเบอร์ในมื้ออาหารนะคะเช่นผักโดยเฉพาะผักใบเขียวถั่วต่างๆและผลไม้ที่ไม่มีรสหวานหรือหวานน้อยกินโปรตีนและไขมันดีให้ได้ทุกมื้อนะคะแค่2ข้อนี้ก็ช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลินได้แบบธรรมชาติถ้าคุณกำลังเผชิญกับอาการที่พูดถึงในคลิปนี้นะคะแล้วอยากแก้ไขแบบใช้ตัวช่วยผมยินดีให้คำปรึกษาค่ะพิมพ์สนใจหรือทักมาคุยกันได้เลยแล้วเจอกัน